มาได้วุ่นวายละพี่ยาดาทำการบ้านป้าย าดาป้าโอ้ยอันนี้ป้าตุ๊กตาน้องไหนน้องนายจุ๊บหน่อยดิฮัลโหลยังไงพี่ยาดาทำไงน้องนายป๊าเหรอป๊าไปแล้วจุ๊บอย่างเงี้ยป๊าไปแล้วป้าไปอะไรอันนั้นกระเป๋าตังค์ป้ายังอยู่นี่จะกินอะไรไหนจะกินอะไรโอป้าฮัลโหลโอป้าจะกินกล้วยกินนี่ยามี3 เม็ดของอันนี้เท่ากับเท่าไหร่ใหญ่ไหมกำลังหวานเลยกล้วยอ่ะถูกไม่ได้คิดว่าถูกก็ไม่เป็นไร